4 ชามครับอาจารย์ครับผมเอาแล้ววันนี้เอาแล้วครับหางเครื่องมาเลยครับหางเครื่องจากโคกใหญ่มาแล้วครับนี่ก็ดึกแล้วคนดียังนอนตักพี่ไม่ยอมหลับนอนโธ่บังอ่อนที่สุดอาบอนเพราะกลัวคนนอนไม่สบายมาแล้วหางเครื่องมาแล้วบุญน้ำกันเด้อคุณแม่ครับออกกำลังกายเอ็กซ์เซอร์ไซส์มาพี่แม่ยังมาพี่มันจังพอดีมาหน้าหันพี่เด้อแม่เด้อเจ้าอย่ามาคิดกังวลยังรักหน้ามนไม่มีเคลื่อนคลายได้แอบบุญกายสัญญาไม่นายไม่ทำลายเนื้อนวลขอบคุณคุณแม่หลายๆด้วยครับเด้อของฝากของก่อนครับเป็นมะขามหวานแดงดีแม่จ๊ะดูมองกล้องหน่อยหนึ่งครับขอบคุณของฝากด้วยครับเด้อครับเป็นมะขามหวานอย่างดีมะขามหวานเมืองเลยนะครับน้องแม่ขอบคุณหลายๆครับผมนอนเสียเถิดน้องอย่าอ้อนอย่ากวนพี่ไม่มีเพลยวนที่จะมาแกว่งกว่าตัวก็ตูเท้ากันโอ้จอมขวัญให้กล่อมไปใหญ่อย่าโศกอะไรขอเพียงขวัญใจเจ้าอย่าได้อาวรณ์ใส่ปีใส่ใจครับสายใยใจมาสานเปให้กล่อมขวัญใจเจ้านอนสวดมนต์ให้พรคุ้มครองขวัญนอนให้เจ้านอนฝันดีจะเอาสายใยใจมาสานเปให้กล่อมขวัญใจให้เจ้านอนสวดมนต์ให้พรละคุ้มครองขวัญนอนให้เจ้านอนฝันดีขึ้นหอดอยู่เด้อครับทีมงานคุณแม่เฮาโทรหายามได้เบาบนกับเบาว่างจักเทียสิได้ไปมื้อใดก็บ่ได้ไป จนได้มาหาเอาเนาะแม่เนาะโอ้ยแต่มันเป็นตาหนายเบาบนไหลดิสวัสดีครับพี่สาวคนสวยครับผมพี่จะเอาสายใยใจมาสานเพลให้กล่อมขวัญใจให้เจ้านอนสวดมนต์ให้พรคุ้มครองขวัญนอนให้เจ้านอนฝันดีพวงมะนาวพิเศษสำหรับทั้งแม่ๆจากโคกใหญ่นะครับผมรอบนี้3 ชาครับผมต้องเต็มเนื้อไทยผ่าไปจังหน่อยในสารนะครับหันกล้องมาทางนี้หันกล้องมาทางนี้ครับพวงเดี๋ยวคุณพอได้ครับผมเอาพวงไปหันวิดีโอมาทางนี้หน่อยเด้อพวงมะนาวก็น้องเป็นสาวบ้านอยู่ไกลลิบตาอันนี้เป็นทีมงานคุณแม่จากบ้านโคกใหญ่อำเภอทาลีเนาะแม่เนาะทาลีจังหวัดเลยมาเยี่ยมมายามเนาะครับเนาะขอบคุณคุณแม่หลายๆด้วยครับเด้อขอบคุณคุณพ่อโอ้ยบางคำหวานไม่คือดีครั้งแท้มาล่ำเป็นภาพบัดนี้มาถ่ายรูปมันถ่ายรูปด้วยกันครับแม่ถ่ายรูปด้วยกันนะครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับเด้อมาเด้อแม่เด้อมาถ่ายรูปน้ำเบาอุบลพวงมะนาวจะไม่เถิดสาวโอ้แม่แก้วสาลิกาเรือนหอสร้างรอการดา
ย้ำมาอีกแม่มันก็เห็น ย้ำมาพี่ย้ำมาพี่เรือนหอสร้างรอกันดาขันหมากจะมาวิวาให้สุขเอ้ยเอาบัดนี้เอาท่าฟอดน้ำบัดนี้บัดท่าฟอดน้ำพวงมะนาวก็น้องเป็นสาวบ้านอยู่ไกลลิ้นตามาเอากล่องแม่ไทยแน่นี่นี่น้องต้อมแต้มนี่กล่องแม่นี่นี่กล่องแม่ให้ลูกไทยให้นี่เป็นความหักความแพงเนาะครับน้องครับเป็นความรักความหวังดีความปรารถนาดีเคยได้ไปล่ำบันโคกใหญ่เนาะครับคุณแม่เป็นให้กำลังใจตลอดขอบคุณนะครับได้บ่ได้เยอะเนาะขอบคุณนะครับแม่อยู่ดีมีแห้งนะครับเด้อครับอยู่ดีมีแห้งครับผมเอาปันกันห้องบอลล่ำเพชรนภาปาดมะขามหวานเมืองเลยครับผมโทรบอกเต็มมือขึ้นเลยว่าแม่สิไม่ยามเด้อพนะขอบคุณหลายเด้อครับคุณแม่ทางบ้านโคกใหญ่ตำบลโคกใหญ่อำเภอท่าลี่จังหวัดเลยครับให้กำลังใจเบาบุญมาตลอดนะครับผมที่เป็นคนบ้านนอกหลอกใครก็ไม่เป็นโทเนื้อเย็นจงได้เมตตาแม่แกสั่งนักหนามีเมียทั้งทีขอให้มีชาวนาห่วงมะนาวจำไว้เถิดสาวโอ้แม่แก้วสาลิกาเรือนหอสร้างรอการดาเรือนหอสร้างรอการดาขันหมากจะมาวิวาให้สุขเอ้ยบัดนี้ผลงานเพลงหนึ่งครับที่ทั้งคุณแม่ชอบใจเนาะครับที่เบาบนหล่องให้เป็นผลงานเพลงล่ำเตยครับผมขึ้นห้องบรรยากาศเมื่อนั้นฟังล่ำประยุกต์นะล่ำเตยมากครับอาจารย์ดีไม่เนอะครับผมพิเศษจัดให้ด้วยครับเด้อล่ำเตยรอบนี้ด้วยครับเด้อมาลำวงสักกันแม่ลำวงหนึ่งรอบมาเชิญครับเชิญครับรอบนี้เป็นรอบลำวงนะครับผมผลงานเพลงล่ำเตยครับจัดให้พิเศษครับไม่แม่บริเวณเพียนมาทั้งหนาเพียนละจังค่อยเด่นออกวิดีโอสวยก็จริงนะสาวขาวก็จริงนะน้องแม้นมีทองจะให้เจ้าแต่งครั้นเมื่อถึงยามแรงจะพาน้องแต่งตัวเดินเอาเป็นผ้าล้อมวงปลายเรียงตามลำดับความสวยผู้ใดสวยออกหนาเด้อเลิ่นก็จริงนะน้องไผมองก็ว่างามสมคิ้วตอกก็ยังแถมข้อกลมละหางตาแม่คงเหมือนสีบาดใจชายอยากรู้ว่าบ้านอยู่ไสผู้ใดเขาเป็นผู้ซ่อนแม่นยามนอนบ่มีไผกอดสองแขนของอ้ายสิซ้อนกอดไว้บ่ให้ไผมาปองลำวงเพื่อสุขภาพครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหอมไหลจังแม่นแก้มนั่งหอมต่างผู้สาวอื่นๆถ้าได้ตัวน้องมาประคองสักคืนเงินแสนเงินหมื่นละกะบ่ได้ตื่นตามองจังหวะลำวงครับสี่ชามครับอาจารย์เสียงสูงเกินไปอยากรู้ละมาบ้านอยู่ไสผู้ใดเขาเป็นผู้ซ่อนแม้นยามนอนบ่มีไปกอดสองแขนของอ้ายสิซ้อนกอดไว้บ่ให้ไผมาปองหอมไหลจังแม่นแก้มนั่งหอมต่างผู้สาวอื่นๆถ้าใดตัวน้องมาประคองสักคืนเงินแสนเงินหมื่นละกะบ่ได้ตื่นตามองเอาเชิญครับเชิญลำวงสักหนึ่งรอบนะครับผมโอ้เวียงจันทร์แดนนั้นฉันเคยได้ไปโอ้เวียงวิไลแดนที่ฉันนั้นเคยได้พัก
เจอคนรักก็ที่เวียงราตรีโอ้เวียงจันทร์คืนนั้นเดือนไงจำปาต่อแสงมากระทบลำโคงโขงเจ้าเคยไหลเอื่อยไหลเรื่อยเป็นลำโคตรคงขอเชื่อมโยงเราหัวใจพี่ให้รักเจ้าจนสิ้นชีวาเจอเจ้าละพี่ตามฝากหักพี่ทักเจ้าด้วยสายตาใช่ว่าพี่จะเจ้าชู้รักหนูพี่จึงขับมาเห็นเดือนเกิดจ้าอยู่ริมฝั่งโค้งพี่จึงสอดโยงสายเรือจอดรถท่าเรือลับไปหาขวัญใจเจอเจ้าละพี่ตามฝากหักน้องรักหักพี่บ้างไหมพี่ถามว่าหักพี่บอกเจ้าตอบว่าหักพี่ลายพี่ถามว่าหักเท่าใดเจ้าตอบว่าหักเท่าฟ้าโอ้ควันตาโอ้ควันตาต้องเลี่ยมนี่เอ่ยแม่คนตางอนละโพงามเอ่ยเฮ็ดเจอเจ้าละพี่ตามฝากหักน้องรักหักพี่บ้างไหมพี่ถามว่าหักพี่บอกเจ้าตอบว่าหักพี่ลายพี่ถามว่าหักเท่าใดเจ้าตอบว่าหักเท่าฟ้าโอ้ควันตาโอ้ควันตาของเหลี่ยมนี่เอ่ยแม่คนตางอนละโพงามเอ่ยโอ้เวียงจันทร์คืนนั้นละกันเคยได้ไปโอ้เวียงวิไลแดนที่ฉันนั้นเคยได้พักเจอคนรักก็ที่เวียงราตรีเจอเจ้าละกันเพียงเดียวเดียวเกลียวรักยังไม่ทันทวีอย่าเพิ่งคิดด่าว่าพี่นายนี้น้องเอ๋ยคนดีเป็นเพราะหน้าที่ถึงทำให้พี่ต้องจากเวียงจันทร์เป็นรอบลำวงหนึ่งรอบครับขอบคุณครับขอบคุณครับสุขภาพแข็งแรงเด้อครับคุณแม่ครับขออายุมั่นขวัญยืน